านขนาดนั้นเนาะ ตื่นเต้น 2층까지 이렇게 있는 거는 처음 봤어요. น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นมีแฟนๆนั่งอยู่ที่ชั้น2ด้วยในช่วงนี้ 어떻게 오셨죠? มากันยังไงเหรอครับทุกคน 네. 좌우 시간 쓸데없는 소리는 그만하고 네, 첫 곡 먼저 불러보겠습니다. ยังไงก็แล้วแต่ผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับงั้นเข้าสู่เพลงแรกสำหรับซาวด์เช็คเลยนะครับ Let's go. Cause I'm about to freaking love you all alone. So let's put on that R&B song. That's how it's getting deeper. 내 심장처럼 나를 아파하죠. 너무하게 들어지는 순간 흐르는 땀방울 번개진 손짓 사이터. You hold me tight, that is working. And I can't give it to you working. 너와 내 향기는 어디서 껴 끝도 없이 흐르려져. Oh my. So let's put on that R&B song. Cause I'm about to freaking love you all night long. And when you're flying in the sky, I wanna touch you. Just let me love you. Take you to cry. Lifting you high. You take the world. 흐릿해지는 초점 그 안에 난 갇혀놨어 내려가. I'll take you high. I can whisper on your lips. You can say love it to me. 난 너를 감싸안에 숨겨놔. 새어나오는 말, 이 기분 따라 하얀 젖은 듯한 날. So let's put on that R&B song. Cause I'm about to freaking love you all alone. And when you're flying in the sky, I wanna touch you. Just let me love you. Take you to cry. Lifting you high. You take the world. I can 흐릿해지는 세상 그 안에 난 갇혀놨어 내려가. I'll take you high. 그래도 괜찮아서 다행인 것 같습니다. วันนี้รู้สึกดีใจที่คอนดิชันในวันนี้ของผมเนี่ยก็คือดีครับ 다들 컨디션 좋아요? ทุกคนเป็นไงบ้างครับคอนดิชันทุกคนดีไหม 조금 비마이? ทุกคนดีไหม 죄송합니다. 조금 비마이? 예. 그리고 이 자켓이 사실 제가 18년도인가? 17년도에 입었던 건데 이게 맞다니 기분이 좋네요. คือจะบอกว่าแจ็คเก็ตที่ใส่อยู่อะครับคือเป็นแจ็คเก็ตที่ผมเคยใส่ในปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี 2017 หรือ 2018นะครับคือตอนนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้ได้ก็เลยรู้สึกดีนะครับ 갑자기 뭐였지? 뭐 활동할 때였는지 기억이 안 나는데 여튼 그 마마 그 뭐냐 시상식 해야 돼서 입었던 자켓이었는데 จำได้ว่าตอนนั้นคือจำไม่ค่อยแม่นว่าตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ทำงานกิจกรรมด้วยอัลบั้มไหนนะครับแต่จำได้ว่าก็คือเตรียมแจ็คเก็ตนี้เพื่อที่จะไปใส่งานมาม่าอวอร์ดนะครับ 맞아 본인 어디가 들어갔고 แต่ผมว่าน่าจะต้องมีแจ็คเก็ตนี้ไปแล้วแหละ 잘 맞긴 하네요.
แต่ตอนนี้ก็คือใส่ได้อยู่นะแต่ 네, 너무 티네요. มันเด่นเกินไปอ่ะ 하필이면 등 뒤에 또 뱀이 있어가지고 คือหลังผมก็มีแบรนด์มาแล้วที่แปลว่างูอะ 여튼 네. 다들 점심 먹었나요? ทานข้าวกลางวันหรือยังครับ 저는 그 서포트 들어온 거 있어가지고 그거 먹었는데 진짜 맛있게 잘 먹었어요. ก็คือแฟนๆส่งฟู้ดซัพพอร์ตมาให้ใช่ไหมคะผมก็ทานอาหารที่ทุกคนส่งมาทานฟู้ดซัพพอร์ตนะคะอร่อยมากเลย 네. 간만에 진공 청소기가 되었습니다. คือผมทานเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปเลยอะค่ะ 네. 네, 이제 슬슬 다음 곡 또 불러볼 건데요. งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เข้าสู่เพลงที่สอง พูดเลยค่ะให้มาเลยค่ะไปแล้วพี่อูก็ได้ค่ะ 잘 보이세요? ทุกคนเห็นผมชัดไหม ช้า 저 보여요. ฝั่งนี้นะคะเห็นผมชัดไหมคะ 안 보이나 보다. ไม่เห็นแน่เลย 보이세요? เห็นไหมคะชัดไหมคะ ทางนี้ 눈이 없어서 그래요? หรือว่าผมจะถ่ายดีหรือว่าเราไม่ทำเลย มานี่หน่อย
ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกแบบเอออยู่ยังไงก็ไม่รู้ 얼떨떨하네요. 오랜만에 뭔가 이런 장치물에 서 있다는 것 자체가 약간 네 얼떨떨합니다. ก็คือตอนนี้ยังรู้สึกไม่ค่อยชินรู้สึกงงๆนิดนึงการที่แบบมาอยู่บนเวทีที่เขาเซตขึ้นมาแบบนี้อะครับ 뜬데. 네. 아 그러면 뚫리는 분위기를 이어서 다음 곡 가보도록 하겠습니다. ตอนนี้รู้สึกว่าบรรยากาศแบบทำให้ตื่นเต้นแล้วเนาะงั้นเข้าสู่เพลงต่อไปกันเลยนะครับ 아침에 들 때마다 너가 먹는 떠올라 너의 하루가 어떨까 Always think about 자꾸 생각나 뒤를 못해도 친구를 만나도 하나도 안 뜨거운 걱정만 하고 고민 알같이 신나 하루 종일 너를 복습해 하염없이 널 두고 빠져버려서 넌 나를 꺼내줘 혹시나 어때 넌 나와 같아 혹시나 어때 넌 나와 같아 지금 뭐해 많이 바빠 너 오글거리지만 나는 생각해 너무나 좋지 또 인터넷만 뒤져보네 준비가 되어 널 만나기 전에 옆에 아까웠던 향수를 뿌리고 내 생각해왔던 멘트를 외우죠 부담스러워 너가 갖고 말을 포인트가 뭐야
กลับไปเตรียมตัวเพื่อคอนเสิร์ตจริงในวันนี้นะครับ 네, 여러분들도 준비 잘 해주시고요. ทุกๆคนก็เตรียมตัวเพื่องานจริงวันนี้นะครับ 에어컨 파워 냉방으로 틀어주셨으면 좋겠습니다. รบกวนเปิดแอร์แรงๆแบบเย็นที่สุดนะครับ 전기세 아낄 생각하지 말고요. ไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าจะประหยัดไฟวันนี้นะคะ 오늘 굉장히 더울 예정이거든요. เพราะว่าในฮอลล์นี้มันจะฮอตมากเลยอะค่ะ 네, 부탁드립니다. ฝากด้วยนะคะ 감사드립니다. 네, 오늘 그 둘째 날 또 이렇게 자리해 주셔서 정말 너무 감사드립니다. วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่มานะคะ 네, 단 걸 먹었더니 혈당 스파이크가 조금 네, 오네요. ทานของหวานไปอะครับก็เลยสไปค์น้ำตาลมานิดนึง 혹시 한 30분만 자도 될까요? ขอนอนสัก 30 นาทีได้ไหมคะ 네, 장난입니다. พูดเล่นนะคะ 술래난캅? 술래? พูดเล่น 술래난캅? 네. 좋아요. 술래난캅? 오케이. 네. พูดเล่นแต่รักจริง 네. 첫 곡 해볼 건데요. เดี๋ยวจะเข้าสู่เพลงแรกสำหรับซาวด์เช็คแล้วนะคะ 네. 이 곡이 없어서 아쉬워하는 분들이 좀 있더라고요. เพราะว่ามีหลายคนรู้สึกเสียใจที่ไม่มีเพลงนี้ก็เลยเตรียม Let's go. Thank
คือในระหว่างที่ร้องเพลงนะคะผมเห็นท่านหนึ่งตรงนี้นะคะคือเมคอัพคือจะบอกว่าสุดๆปังไปเลยนะคะ 나? สุด 네. 잘 보여요? ๆเห็นผมชัดไหมครับ 네? อะไรนะครับ 잘? 아, 네. 아니 오늘따라 왜 이렇게 어떻게 그랬는지 모르겠는데 멍한지 모르겠어요 제가 지금. คือยังไงไม่รู้นะครับตอนนี้คือเมื่อวานก็น่าจะเป็นตอนนี้ก็รู้สึกแบบยังงงๆลอยๆอยู่ยังไงไม่รู้ 왜 그러지? เพราะอะไรเอ่ย 진짜 설탕 스파이크. หรือว่าน้ำตาลในเลือดพุ่งจริงๆหรือเปล่า 뭐 네. 베비를 불러봤어요. 네. เมื่อสักครู่ก็เพลง Baby นะคะ 별로 반응이 없는데요? แต่ทุกคนไม่ค่อยมีรีแอคเท่าไหร่เนาะ 불러지 말 걸 그랬나봐요. ไม่น่าจะร้องเพลงนั้นเลยเนาะ 진짜 그런가 보네? อันนี้คือพูดจริงเหรอครับทุกคน 그래요? ใช่เหรอครับ 차이나탑? 아니에요? ไม่ใช่ใช่ไหมครับ 아, 다음 곡도 없는 셋이 없는 거를 준비하긴 했는데 เพลงต่อไปก็เตรียมเป็นเพลงที่ไม่ได้อยู่ในเซตลิสต์ด้วยเหมือนกันนะคะ 그냥 셀리스트에 있는 걸로 할 걸 그랬나봐요. หรือว่าผมต้องร้องเพลงในแบบที่อยู่ในเซตลิสต์อยู่แล้วหรือเปล่า 아, 이런 반응이면 그냥 셀리에 있는 걸로 할 걸. ถ้ารีแอคชั่นทุกคนแบบเบาประมาณนี้ผมน่าจะร้องเพลงที่อยู่ในเซตลิสต์ดีแล้ว 이 정도면 네 하겠습니다. ถ้าประมาณนี้โอเคแฮปปี้นะคะ 가볼까요? เริ่มเลยไหมครับ 그냥 내 손에서 넌 like 내가 네 맘에
อยากให้ยกมือขึ้นนะครับท่านไหนที่เพิ่งรู้จักก็เซเว่นหรือเพิ่งรู้จักผม 없네요. ไม่มีหรอครับ 있긴 있는데 ต้องมีบ้างมีบ้าง 역시 의리 있는 우리 아가새 여러분들 참 감사합니다. อากาเซ่ของพวกเรารักเดียวใจเดียวขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ 어, 역시 일하면 네 가수도 그렇고 네 팬들도 그렇고 ความรักที่มีให้กันและกันแล้วศิลปินก็กูแฟนคลับก็กู 굿샷. 창피하다. 네. เขินนะคะ 다음 곡은요. 많은 분들이 네 항상 이 노래를 괜히 만들었어요. เพลงนี้ไม่น่าจะทำออกมาเลยอ่ะ 네. 참고로 말씀드리지만 อันนี้จะเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลนิดนึงนะคะ I can't be your guy. 가보겠습니다. ได้เลยครับ 갑자기 이걸로요? 이런 거 들으면 많이 나와요. 그죠?ร้องตามแบบความหมายตามเนื้อเพลงอะค่ะมันสนุกมากเลย 아니 아니 예상하지 않은 노래가 나와서 조금 깜짝 놀랐습니다. คือตอนแรกตกใจนะคะเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นเพลงนี้ 제가 참 순서를 조금 네, 잘 기억했었어야 되는데 미안합니다. ขอโทษด้วยนะคะผมจำลำดับเพลงผิด 드립을 딱 쳐놓고서 อุตส่าห์พูดไปในคำที่ต้องผิดอ่ะไม่ใช่เพลงนะ 그리고 네,
어제랑 좀 많이 달라졌죠? ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากเมื่อวานไหมคะ 어때요? เป็นไงบ้างคะ 좋아요? ดีไหมคะ 기메카. 네. 우리 헤어팀 실장님께서 네. 잘하는 게 어떻겠냐 해서 오케이. 갑시다. ทีมแพรเขาก็ถามว่าตัดผมไหมผมก็ลองคิดแล้วก็โอเคกันก็ลองเลย 가벼워졌지 뭐야? เบามากเลยนะคะ 덕분에 우리 은민이 덕분에 시원하게 잘났으니까 ทีมแพรก็ตัดผมให้ก็รู้สึกเบาสบายมากเลยนะคะ 얼굴이 있네. อ๋อมีหน้าด้วย 네. 튀지 말고. เล่าทีเอ็มไให้ฟังเฉยๆครับ 드디어 그 곡이에요. ในที่สุดเพลงนั้นก็มาถึง 저는 모르겠어요. 저는 저희 멤버들을 그렇게 불리게끔 만든 곡은 아니고요. คือผมบอกตรงๆเลยนะครับ คือไม่แน่ใจอะครับแล้วก็คือเพลงนี้ไม่ได้เขียนเพื่อที่จะแบบให้ถูกเรียกเมมเบอร์พวกเราถูกเรียกอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 네, 그냥 약간 네, 재밌게 그냥 만들어 본 곡이었어요. 가벼운 마음으로. คือแบบก็คือเขียนเพลงนี้ออกมาแบบชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับสนุก 산짠호 어떠시죠? ๆจริง 아, 예스. 그럼 한번 가볼까요? เริ่มกันเลยไหมครับ 사눅사눅하게 가볼까요? Oh, can you be my star? 넌 이대로 내 곁에 Oh, can you be my star? If you come with me, 모두 so far No one else can be 특별한 baby So can you be my star? I'm gonna really choose
You got a friend จะมาดูยังไงเดี๋ยว 네. 하여튼 아 이거 여기까지 갖고 왔네. เอามาถึงนี่เลย 일단 무대 찾아보세요. เดี๋ยวเอาไปด้วยนะคะบนเวที 네. 저는 다시 또 준비를 하고 네 오겠습니다. เดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวเพื่อความจริงวันนี้นะคะเดี๋ยวมานะคะ 오늘 네 피날레 마지막 태국에서의 마지막인 만큼 네 아주 끝내주게 네 해보도록 하겠습니다. สำหรับคอนเสิร์ตเทปริโรดฟินาเล่อินแบงคอกวันนี้ในประเทศไทยก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมก็จะแบบเต็มที่แบบสุดไปเลยนะคะ 이따 봐요. เจอกันนะคะ 잠깐 나가.